ก่อนจะเข้าเนื้อหาและเรื่องราวอันเข้มข้นเป็นบทสรุปอันเป็นนิรันดร์ที่แท้จริงณอาเมนติระหว่างฟาโรเซติที่1และออมเซตีหรือโดโรธีอีดีที่เธอได้เล่าเอาไว้เกี่ยวกับการเดินทางสู่ดินแดนแห่งอาเมนติด้วยกายทิพย์ซึ่งมีดวงจิตนักบวชโบราณเป็นผู้นำทางกายทิพย์ของเธอเพื่อพาเธอให้ไปเห็นอาเมนติด้วยตัวเองเพื่อยืนยันการมีอยู่จริงณที่แห่งนั้นมีคนรักของเธอรอคอยอยู่เรามาทำความรู้จักอาเมนติโลกหลังความตายตำนานโบราณที่มีมนต์ขลังแห่งอียิปต์โบราณกันสักเล็กน้อยค่ะในตำนานอียิปต์โบราณอาเมนติหมายถึงดินแดนแห่งตะวันตกซึ่งเป็นที่พักพิงของวิญญาณผู้ล่วงลับดินแดนแห่งนี้ถูกมองว่าเป็นโลกหลังความตายที่ทั้งลึกลับและน่าเกรงขามเพราะเป็นสถานที่ที่ทุกดวงวิญญาณต้องเดินทางเพื่อเผชิญกับการพิพากษาครั้งสุดท้ายอาเมนติมักถูกอธิบายว่าอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำไนล์เพราะในความเชื่อของอียิปต์ดวงอาทิตย์ซึ่งลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกคือสัญลักษณ์ของความตายและการเกิดใหม่สัญลักษณ์ในอาเมนติมีความหมายลึกซึ้งเช่นเรือแห่งราซึ่งใช้ขนส่งวิญญาณบนแม่น้ำแห่งความตายอันลึกลับและประตูทั้ง12บานที่มีเทพเจ้าปกปักรักษาอยู่วิญญาณต้องตอบคำถามหรือผ่านบททดสอบก่อนจะผ่านแต่ละบานไปได้อาเมนติไม่ใช่แค่ปรโลกแต่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาความงดงามและความอุดมสมบูรณ์เหนือจินตนาการชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าอาเมนติเป็นสวงสวรรค์ที่ซึ่งดวงวิญญาณจะได้พักพิงอย่างแท้จริงหลังจากหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งโลกมนุษย์เมื่อเดินทางมาถึงดวงวิญญาณจะถูกพิพากษาโดยเทพเจ้าโอซิริสผู้ปกครองอาเมนติเทพเจ้าอนูบิสจะนำหัวใจของผู้ตายไปชั่งบนตราชั่งเทียบกับขนนกแห่งความจริงของเทพีมาอัดหากหัวใจเบากว่าขนนกแสดงว่าผู้ตายเป็นคนดีมีคุณธรรมก็จะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่อาเมนติแต่ถ้าหนักกว่าขนนกวิญญาณนั้นจะถูกสัตว์ประหลาดอำมิตผู้กลืนกินวิญญาณลงโทษทันทีเส้นทางสู่อาเมนติเต็มไปด้วยอันตรายนานับประการดวงวิญญาณต้องเดินทางผ่านดูอาจโลกแห่งความมืดที่ซึ่งปีศาจร้ายและสัตว์ประหลาดมากมายคอยจ้องขัดขวางและดึงดวงวิญญาณให้ตกสู่ความมืดมิดชั่วนิรันดร์ด้วยเหตุนี้ชาวอียิปต์โบราณจึงเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสู่อาเมนติอย่างพิถีพิถันพวกเขาสร้างสุสานทำมัมมี่และบรรจุสมบัติล้ำค่าลงในหลุมฝังศพรวมถึงหนังสือแห่งความตายหรือคัมภีร์มรณะซึ่งบรรจุคาถาและคำแนะนำที่จะช่วยให้ผู้ตายเอาชนะอุปสรรคและไปถึงอาเมนติได้อย่างปลอดภัยและนั่นคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของคัมภีร์มรณะแห่งอียิปต์โบราณที่ถูกสร้างขึ้นค่ะเรามาฟังเรื่องราวของออมเซตีกับบทสรุปสุดท้ายแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ณอาเมนติกันเลยค่ะออมเซตีหลังจากย้ายไปอยู่อียิปต์เธอได้อาศัยอยู่ใกล้ๆกับพีระมิดกีซ่าและมหาสฟิงค์ณหมู่บ้านนัสเลตเอลซิมมานบ้านของเธอมีระเบียงดาดฟ้าที่เหมาะแก่การนอนพักผ่อนในคืนฤดูร้อนอันอบอุ่นเธอมีลูกน้อยนามว่าเซติอยู่เคียงข้างบ้านของเธออยู่ห่างจากที่ทำงานกับดร.เซลิมฮัสซันเพียงแค่เอื้อมขณะนั้นมีเพียงสิ่งเดียวที่ยังคลุมเครือนั่นคือปัญหาของคนรักในอดีตที่ไม่ใช่มนุษย์ของเธอซึ่งเขายังคงมาเยี่ยมเยียนเธอในช่วงกลางดึกเกือบทุกคืนบางครั้งก็ปรากฏกายเกือบสมบูรณ์แต่ส่วนใหญ่มักมาเป็นเพียงการทำให้เธอรับรู้ถึงการมาอยู่ข้างกายเธอเท่านั้นเหตุการณ์นี้ดำเนินต่อไปเป็นเวลานานโดยที่ทั้งสองไม่มีการสนทนาหรือการสัมผัสใดๆระหว่างกันทั้งสิ้นซึ่งเป็นไปตามกฎของโลกวิญญาณอียิปต์โบราณอย่างเคร่งครัดประมาณ1 ปีหลังจากนั้นคืนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่ามีบางคนอยู่ข้างเตียงของเธอเขาเป็นชายหนุ่มและแต่งกายในแบบของนักบวชระดับล่างในยุคอียิปต์โบราณเขาพูดบางอย่างกับเธอเป็นภาษาอียิปต์โบราณและกวักมือเรียกเธอพูดบางอย่างที่เธอสามารถเข้าใจได้เพียงบางส่วนเขาแนะนำตัวเองว่าชื่อปะทาเมสใบหน้าของเขาดูเรียบเฉยไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆแต่เสียงของเขานั้นไพเราะน่าฟังแตกต่างจากเสียงอันราบเรียบและหยาบกระด้างของฮอราโดยสิ้นเชิงเธอมีความรู้ด้านการออกเสียงมาตรฐานของภาษาอียิปต์โบราณมากพอที่จะเข้าใจได้ว่าองค์เหนือหัวกำลังรอเธออยู่และต้องการพบเธอซึ่งเธอรับรู้ได้ทันทีว่านั่นหมายถึงฟาโรเซติที่1ทันใดนั้นเธอก็พลันรู้สึกว่าตัวเองกำลังลอยอยู่บนอากาศโดยมีปะทาเมสอยู่เคียงข้างเมื่อมองลงไปเธอเห็นว่าร่างกายของเธอยังคงนอนอยู่บนเตียงในชุดนอนในขณะที่เธอกำลังลอยอยู่เหนือเตียงของเธอนั้น
เธอรู้สึกบางเบาเหมือนกับกำลังเปลือยเปล่าซึ่งออมเซตี้ได้อธิบายว่าขณะนั้นเธอรู้สึกเบามีความสุขที่เป็นอิสระอย่างท่วมท้นในการเดินทางครั้งแรกนั้นเธอเดินตามปะทาเมสลอยสูงเหนือมหาพีระมิดและสามารถมองเห็นพื้นที่ทั้งหมดของที่ราบสูงกีซ่าจากนั้นภาพทุกอย่างก็ค่อยๆเลือนหายไปเพราะกำลังผ่านเข้าสู่กลุ่มหมอกเมฆสีเทาอันหนาทึบขณะนั้นไม่มีทางรู้ได้ว่าจะอยู่ในหมอกนั้นนานแค่ไหนแต่ในชั่วขณะหนึ่งหมอกนั้นก็จางหายไปเมื่อโผล่พ้นจากหมอกสีเทาอันหนาทึบมาได้แล้วเธอประหลาดใจอย่างมากที่เบื้องหน้าของเธอคืออาคารที่ใหญ่โตมโหฬารโออาณสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่เธอกำลังจะทราบในอีกไม่ช้านี้ว่าที่นี่คืออเมนติปะทาเมสเดินนำหน้าพาเธอเดินผ่านทางเดินยาวเข้าไปในห้องโถงใหญ่และในห้องนั้นมีฟาโรเซติที่หนึ่งประทับอยู่ซึ่งไม่ใช่ในฐานะพูดผีมัมมี่หรือรูปปั้นแต่ในฐานะมนุษย์ปกติคนหนึ่งขณะนั้นหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาภายนอกเธอเล่าต่อว่าพระองค์ตรัสกับฉันและขอให้ฉันนั่งลงพระองค์ทรงจัดเบาะรองให้ฉันบนพื้นข้างๆพระองค์จากนั้นเราก็คุยกันและด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่งฉันเข้าใจทุกคำที่พระองค์ตรัสพระองค์จับมือฉันไว้ตลอดเวลาขณะนั้นฉันสามารถสัมผัสได้ถึงกระแสพลังแห่งความเข้าใจและความรักกำลังไหลเวียนจากพระองค์มาสู่ร่างกายของฉันเมื่อใกล้รุ่งสางปะทาเมสก็มารับและพาฉันกลับบ้านฉันอยากอยู่ต่ออีกสักหน่อยแต่พระองค์ตรัสอย่างอ่อนโยนว่าถึงเวลาแล้วบัวงามของข้าที่เจ้าจะต้องกลับไปพระองค์ทรงดึงฉันเข้าไปหาและเราก็กอดจุมพิษกันอย่างเร่าร้อนด้วยความคิดถึงอันแสนยาวนานเธอได้วิงวอนขอเซติให้เธอสามารถมาที่นี่อีกครั้งได้ด้วยตัวเองทันใดนั้นพระพักตร์ของพระองค์เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาทันทีและตรัสว่าการเดินทางรูปแบบนี้เป็นการเดินทางที่อันตรายอย่างมากเจ้าไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองจำเป็นต้องมีทูตจากฝั่งของข้าติดตามไปด้วยเจ้าไม่รู้หรอกว่ามีวิญญาณชั่วร้ายอยู่มากมายสามารถทำอะไรเจ้าได้บ้างระหว่างทางมายังอเมนติปะทาเมสเริ่มขยับเท้าอย่างกระวนกระวายพระองค์ทรงแย้มสวนให้กับเขาและส่งสัญญาณให้เธอและเขาออกเดินทางได้และทันใดนั้นเธอก็ย้อนรอยเส้นทางการเดินทางกลับไปตามทางเดิมออกไปในอากาศผ่านกลุ่มเมฆหมอกสีเทาจากนั้นก็ถึงยังห้องนอนของเธออย่างสวัสดิภาพไม่กี่วันต่อมาเธอถูกเรียกตัวไปพบผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์อียิปต์ซึ่งเธอได้รับเสนองานเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการที่นั่นณเวลานี้เธอได้ทำงานให้กับดร.เซลิม ฮัสซันช่วยเหลืองานในหลายๆด้านในฐานะนักจารึกคัดลอกข้อความบนหลุมฝังศพและในฐานะบรรณารักษ์ขณะเดียวกันก็ศึกษาวิธีการขุดค้นทางวิทยาศาสตร์ของเขาและเรียนรู้บทเรียนทางวิชาการจากนักอียิปต์วิทยาผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้งานของเธอไม่มีเงินเดือนแต่เธอถือว่ามันเป็นการฝึกงานที่มีค่าที่สุดที่ไม่สามารถหาได้ง่ายนักเธอรู้ว่าดร.เซลิมเป็นผู้ช่วยเหลือให้เธอได้รับตำแหน่งงานใหม่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เธอรู้สึกยินดีกับงานใหม่นี้อย่างมากซึ่งเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ทำงานเป็นสมาชิกของกรมโบราณคดีของอียิปต์มีปัญหาเกิดขึ้นทันทีผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเธอรู้สึกไม่พอใจที่เธอพาลูกน้อยที่แสนซนมาทำงานที่พิพิธภัณฑ์ด้วยเหตุการณ์ดูแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งดร.เซลิมยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเขาให้ความสำคัญกับเธอมากเกินกว่าจะปล่อยให้ปัญหานี้ดำเนินต่อไปเขาเสนอสัญญาจ้างให้เธอเป็นเลขานุการส่วนตัวและช่วยงานขุดค้นรอบๆมหาสฟิงค์เธอก็รีบคว้าโอกาสนั้นไว้ทันทีหลังจากการหย่าร้างเธออาศัยอยู่ในบ้าน2 ชั้นหลังนี้ในหมู่บ้านใกล้กับมหาพีระมิดที่เธอทำงานอยู่มีบ้านเรือนอยู่ไม่กี่หลังในเวลานั้นและเธอสามารถมองเห็นพีระมิดคาเฟรและดงต้นมะเดื่อเก่าแก่ได้อย่างเต็มตาในหมู่บ้านที่เธออาศัยอยู่เธอตกเป็นเป้าของการซุบซิบนินทาอย่างร้ายกาจเพราะในช่วงเวลาหนึ่งของเดือนเธอจะออกไปข้างนอกในช่วงตอนดึกและวางเครื่องเส้นไหว้ซึ่งเป็นขนมปังและเบียร์เอาไว้ระหว่างอุ้งเท้าของสฟิงค์จากนั้นคุกเข่าสวดมนต์ก่อนจะเดินกลับบ้านอย่างช้าๆการให้เกียรติสฟิงค์ในฐานะร่างอวตารของเทพเจ้าฮอรัสผู้ยิ่งใหญ่นั้นเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับเธอเหมือนกับการหายใจมันเป็นสิ่งที่เธอจำได้จากอดีตการเดินทางเยือนอเมนติทางจิตวิญญาณยังคงดำเนินต่อไปแต่ก็ไม่บ่อยนักแต่ก็มากพอที่จะทำให้หัวใจของเธอมั่นใจในความเป็นจริงที่จับต้องได้ของเซติที่1ซึ่งเธอเองไม่มีทางคาดเดาได้เลยว่าเมื่อใดที่ปะทาเมสจะปลุกเธอจากนิทรา
ด้วยคำพูดที่ว่าองค์เหนือหัวต้องการพบท่านและนำทางเธอในการเดินทางไปยังอเมนติการไปทุกครั้งยังคงสร้างความตื่นเต้นให้เธอเช่นเดิมเสมอเฉพาะที่อเมนติเพียงเท่านั้นที่เธอและเซติสามารถพูดคุยและสัมผัสกันได้จริงในอเมนติเธอได้พบกับรามเซสที่2พระโอรสของเซติที่1และสมาชิกคนอื่นๆในราชสำนักเซติได้เล่าให้เธอฟังถึงความเศร้าโศกอย่างสุดซึ้งต่อการเสียชีวิตของเบนเทรชิตเขาเล่าว่าช่างเป็นข่าวร้ายเหลือเกินว่าร่างอันงดงามของเจ้าถูกสับเป็นชิ้นๆแล้วเผาทำลายอย่างสิ้นเชิงทำให้ข้าต้องเสียใจอย่างบ้าคลั่งเธอเล่าต่อว่าหลังจากนั้นพระองค์เองก็สิ้นพระชนม์ในอีก10 กว่าปีต่อมาพระองค์ตามหาเธอเพียงแค่ได้รับคำบอกเล่าจากสภาผู้ทรงอำนาจสูงสุดแห่งอเมนติว่าพระองค์จะไม่ได้พบเธอเพราะเธอกำลังหลับไหลอยู่ในความมืดมิดอันยาวนานแต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังคงค้นหาด้วยความทุกข์ทรมานโดยไม่รู้ถึงการเวลาที่ผ่านไปหลายศตวรรษจนกระทั่งได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเด็กสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะทางเหนืออันหนาวเย็นของอังกฤษพระองค์ฝ่าฝืนกฎแห่งโลกวิญญาณเพื่อไปพบเธอและนั่นคือคืนที่ร่างมัมมี่ได้ปรากฏต่อโดโรธีอีดีในวัย14 ปีและขณะนี้พระองค์มีความสุขมากที่สุดที่สามารถบอกกับเธอด้วยตัวเองอีกครั้งว่าข้าได้พบเจ้าอีกครั้งเหมือนกับตอนที่ข้าเห็นเจ้าครั้งแรกในสวนของวิหารออมเซตี้ได้ยืนยันว่ามันเป็นความยินยอมพร้อมใจอย่างที่สุดในความทรงจำของเธอถึงแม้ว่าตอนนั้นเธออายุเพียง14 ปีแต่ด้วยการเวลาแห่งอารยธรรมโบราณจะไม่ถูกมองว่าเป็นเด็กแต่เป็นผู้หญิงในวัยที่สมควรแต่งงานมีครอบครัวได้อย่างเหมาะสมแน่นอนว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นสมบัติของวิหารพวกเขาเลี้ยงดูเธอให้เป็นหนึ่งในหญิงสาวที่ต้องมีหน้าที่แสดงเป็นเทพีไอซิสหรือเนฟทิสในละครอันศักดิ์สิทธิ์นั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาทั้งหมดคืนหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงปี 1952 นักบวชหนุ่มปาทาเมสปรากฏตัวต่อเธออีกครั้งเพื่อพาเธอไปยังอเมนติเซติแทบจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่เมื่อได้เห็นเธอบัวขาวของข้าเขารวบเธอเข้าสู่อ้อมแขนอย่างอ่อนโยนข้ามีข่าวดีตอนนี้ข้าได้รับอนุญาตให้อยู่กับเจ้าในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งได้แล้วเสียงของเขาค่อยๆอ่อนลงแต่เจ้าพึงรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรเธอไม่รีรอสิ่งใดอีกจึงตอบอย่างรวดเร็วว่าองค์เหนือหัวข้าเฝ้ารอที่จะได้ยินสิ่งนี้โปรดติดตามตอนจบใน EP ถัดไปค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ